ความเป็นอัจฉริยะเหนือคนทั่วไปปรากฏให้เห็นตั้งแต่ช่วงวัยหนุ่มด้วยอายุเพียง 20 ปีเท่านั้นเขาสร้างเนื้อสร้างตัวและรวยเร็วที่สุดเท่าที่นิตยสารฟอร์บเคยทำการสำรวจในหมู่ผู้ที่สร้างความร่ำรวยด้วยตัวเองซึ่งราคาหุ้นมีมูลค่าสูงกว่า 50,000 ล้านบาทขึ้นแท่นเป็นมหาเศรษฐีอายุน้อยที่สุดอันดับหนึ่งของโลกที่สร้างฐานะด้วยลำแข้งของตัวเองโดยใช้เวลาทั้งหมดเพียง 6 ปีเท่านั้นชายผู้นั้นคือมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก